สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการสึกหรอและน้ำมันหล่อลื่นหัวข้อที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้มี9หัวข้อหลักๆนะครับโดยมี 1. สาเหตุของการสึกหรอของเครื่องยนต์ 2. วิธีการป้องกันการสึกหรอ 3. ผลเสียจากการไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 4. หน้าที่ของน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์ 5. มาตรฐานน้ำมันเครื่องและระดับคุณภาพน้ำมันเครื่อง 6. ประเภทของน้ำมันเครื่อง 7. การเลือกใช้น้ำมันเครื่องตามสภาพภูมิประเทศและการใช้งาน 8. การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 9. สรุปสาเหตุของการสึกหรอของเครื่องยนต์ 1. แรงเสียดทาน ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ เช่น ลูกสูบพักข้อเหวี่ยง เมื่อมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง จะเกิดการเสียดสีกันทำให้เกิดการสึกหรอได้ถ้าไม่มีการหล่อลื่นที่ดี 2. การกัดกร่อน การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงจะก่อให้เกิดสารเคมีและกรดในเครื่องยนต์ซึ่งทำให้เกิดการกัดกร่อนชิ้นส่วนโลหะเช่นกระบอกสูบและห้องเผาไหม้ 3. ความร้อนสูง เมื่อเครื่องยนต์ทำงานภายใต้อุณหภูมิสูงเป็นเวลานานหากไม่มีการระบายความร้อนที่เพียงพอจะทำให้ชิ้นส่วนขยายตัวและสึกหรอได้ง่ายขึ้น 4. สิ่งสกปรกและฝุ่นผงฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกที่เข้าสู่ระบบเครื่องยนต์สามารถขูดพื้นผิวของชิ้นส่วนโลหะได้ดังนั้นการกรองอากาศที่ดีและการใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพจะช่วยป้องกันได้การป้องกันการสึกหรอ 1. การใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่ตรงกับข้อกำหนดของผู้ผลิตเช่นการใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความเหนื่อยที่เหมาะสมกับสภาพอากาศและประเภทของเครื่องยนต์เพื่อการหล่อลื่นที่ดีและยืดอายุการใช้งาน 2. การบำรุงรักษาเป็นประจำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 5,000 กิโลเมตรจนถึง 10,000 กิโลเมตรตรวจสอบระบบระบายความร้อนและใช้กรองน้ำมันเพื่อให้ระบบทำงานได้ดี 3. ตรวจสอบระบบระบายความร้อนรักษาระดับน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำและตรวจพัดลมและปั๊มน้ำอย่างสม่ำเสมอ 4. หลีกเลี่ยงการใช้งานหนักเกินไปการเร่งเครื่องยนต์อย่างรวดเร็วหรือบรรทุกหนักจะเพิ่มการสึกหรอควรใช้งานอย่างเหมาะสมผลเสียจากการไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 1. การหล่อลื่นลดลงน้ำมันเครื่องที่ใช้มานานจะสูญเสียคุณสมบัติในการหล่อลื่นทำให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์เสียดสีกันมากขึ้นส่งผลให้เกิดการสึกหรอเร็วขึ้น 2. การสะสมของสิ่งสกปรกน้ำมันเครื่องเก่าจะสะสมสิ่งสกปรกและคราบคาร์บอนซึ่งอาจจะทำให้ท่อทางเดินน้ำมันและไส้กรองน้ำมันอุดตันส่งผลให้เกิดการไหลเวียนของน้ำมันไม่ราบรื่น 3. เครื่องยนต์ร้อนเกินไปน้ำมันเครื่องมีบทบาทในการช่วยระบบระบายความร้อนสูญเสียคุณสมบัติจะทำให้เครื่องยนต์มีความร้อนสูงขึ้นซึ่งอาจจะทำให้เครื่องยนต์พังหรือเสียหายรุนแรงหน้าที่ของน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์ 1. หล่อลื่นสร้างชั้นฟิล์มบางๆระหว่างชิ้นส่วนโลหะเพื่อลดแรงเสียดทาน 2. ระบายความร้อนดูดซับความร้อนจากการเผาไหม้และแรงเสียดทานช่วยให้เครื่องยนต์เย็นลง 3. ทำความสะอาดกำจัดสิ่งสกปรกและเศษโลหะออกจากเครื่องยนต์ป้องกันการสึกหรอของระบบป้องกันการกัดกร่อนสารเคลือบในน้ำมันจะช่วยป้องกันการเกิดสนิมและการกัดกร่อนจากกรดที่เกิดขึ้นระหว่างการเผาไหม้มาตรฐานน้ำมันเครื่องและระดับคุณภาพมาตรฐาน API เป็นมาตรฐานคุณภาพของน้ำมันเครื่องเช่น API SN สำหรับเครื่องยนต์เบนซินและ API CK-4 สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ACEA มาตรฐานยุโรปที่แบ่งประเภทตามคุณสมบัติเช่นน้ำมันที่เหมาะสมสำหรับเครื่องยนต์ที่มีตัวกรองอนุภาคหรือที่ช่วยประหยัดพลังงานค่าความหนืด SAE ค่าความหนืดของน้ำมันเช่น 5W30 หมายถึงน้ำมันที่สามารถใช้ได้ดีในอุณหภูมิต่ำและสูงตามลำดับการเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดเหมาะสมช่วยให้การหล่อลื่นมีประสิทธิภาพ
ประเภทของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องธรรมดา สกัดจากน้ำมันดิบ ใช้กับเครื่องยนต์ทั่วไป แต่มีอายุการใช้งานสั้นกว่าน้ำมันสังเคราะห์ น้ำมันกึ่งสังเคราะห์ ผสมระหว่างน้ำมันธรรมดาและสังเคราะห์มีประสิทธิภาพสูงกว่าน้ำมันธรรมดา แต่ราคาย่อมเยาวกว่าน้ำมันสังเคราะห์เต็มรูปแบบ น้ำมันสังเคราะห์มีประสิทธิภาพสูงทนต่อสภาพการใช้งานที่หนัก เช่น ความร้อนสูง และการใช้งานยาวนาน การเลือกน้ำมันเครื่องตามสภาพภูมิประเทศและการใช้งาน สภาพภูมิอากาศหนาวควรเลือกน้ำมันเครื่องที่มีค่าความหนืดต่ำในอุณหภูมิต่ำ เช่น 5W30 เพื่อให้เครื่องยนต์ติดง่ายและหล่อลื่นได้รวดเร็วที่อุณหภูมิเย็น อุณหภูมิความร้อนต่ำควรใช้น้ำมันที่มีค่าความหนืดสูงในอุณหภูมิสูง เช่น 10W40 เพื่อป้องกันการเสียดทานและการสึกหรอในอุณหภูมิสูง สภาพการใช้งานหนัก เช่น ขับขี่ในสภาพทางวิบากหรือการบรรทุกหนักควรใช้น้ำมันเครื่องที่มีสารเสริมประสิทธิภาพสูง การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 5,000 ถึง 10,000 กิโลเมตรหรือทำตามคำแนะนำของผู้ผลิต การดูแลเครื่องยนต์อย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดการสึกหรอและทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สรุปนะครับการสึกหรอของเครื่องยนต์นั้นเกิดจากแรงเสียดทาน ความร้อนสูง และสิ่งสกปรก แต่สามารถป้องกันได้โดยการใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสม การดูแลรักษาเครื่องยนต์ตามระยะเวลา และการตรวจสอบระบบระบายความร้อน น้ำมันเครื่องทำหน้าที่หล่อลื่นและระบายความร้อน และป้องกันการกัดกร่อน การเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะสมตามมาตรฐาน API ACEA และค่าความหนืดที่เหมาะสมต่อสภาพอากาศและการใช้งานจะช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นขอบคุณครับ The engine lubrication system. The internal combustion engine contains numerous friction parts. Friction wears them out and causes them to overheat. To reduce friction and remove heat, cars use a lubrication system. This system delivers lubricant to all friction parts. The most vital parts are fed with lubricant under pressure, while other parts rely on gravity and splash feeds. We will examine the engine's whole lubricating cycle. Fill up the engine with motor oil. The oil is drained into the oil sump along the available routes. In this case, it happens via the timing drive cavity and the dedicated channels. The oil is stored in the oil sump that has a dipstick attached to it. An oil pickup with an oil strainer is also housed in the sump. Start the engine. Starting the engine activates the oil pump, which draws in oil, creating pressure at the outlet. In this example, the pump is operated by a chain drive from the crankshaft, although a gear drive or the pump mounted directly on the crankshaft are also options. A pressure relief valve controls the limit pressure and opens when the safe permissible pressure is exceeded. It is mounted either on the oil pump or at the start of the oil gallery. Let's take a quick look at how some oil pumps work. You can see several gear pumps that act as oil pumps. They can feature either external or internal gear meshing. The gerotor pump, which has no crescent partition and one less tooth on the inner rotor, is one type of pump with internal gear meshing. Another variety is the variable discharge oil pump. Pressurized oil goes from the pump into the cylinder's block's oil gallery, having been cleaned of fine metal dust and other oil impurities by passing through an oil filter. If the filter becomes too clogged, the oil will pass through the bypass valve without being cleansed. So, replace the filter every time you change your oil. The filter outlet features an oil pressure sensor, but we'll talk about it later. The oil runs on along the cylinder's block's oil gallery towards the crankshaft's main journals, where it lubricates the main journals and its main bearings under pressure.
This produces an oil coating that greatly minimizes friction. Following that, the oil flows through the crankshaft channels and lubricates the rod journals and its connecting rod bearings. Let's take a closer look at the crankshaft's oil passage. The pressurized oil is pushed out of the connecting rod bearings by the rotation of the crankshaft and sprayed all over the crankcase, lubricating the cylinder walls, pistons, piston pins, and partially the timing drive. This also generates oil mist in the crankcase. The splashed oil then runs down to the oil sump. Simultaneously, some oil flows through the oil gallery in the cylinder block and cylinder head, eventually reaching the camshaft journals and being pushed out to lubricate the timing drive, including its cams, tappets, and valve stems by gravity and splash feed. The oil then returns to the oil sump, and the cycle starts all over again. The system should contain at least one oil pressure sensor, which controls the system's functioning. Pressure sensors can be placed in different parts of the system, including downstream of the filter and at the far end of the oil gallery. Sometimes, the system features several sensors, for example upstream and downstream of the filter. When the oil pressure in the lubrication systems is low, a warning light illuminates on the dashboard. We looked at one of the most basic lubrication system designs. More complex systems may include oil temperature sensors, oil level sensors, and air or water-cooled radiators. Cooling radiators can also feature various coupling schemes. There are also approaches to improve lubrication and cooling of cylinders, piston, and piston pins, such as extra oil passages in connecting rods, oil holes at the bottom of connecting rods, as well as oil jet nozzles in the cylinder block. Lubrication is also required for some optional systems, such as turbocharger. Some control functions can be performed via the lubrication system. Thus, pressurized motor oil is essential for hydraulic lash adjusters, some variable valve timing systems, and timing drives hydraulic tensioner. To prevent any excess oil in the combustion chamber, pistons are outfitted with oil control rings that remove most of the oil from the cylinder walls, as well as valve stem seals that prevent excess oil from entering through the valve stem. Various gaskets and oil seals between the engine's stationary and moving parts aid in preventing oil from exiting the engine. Finally, keep in mind that oil changes are crucial since oil becomes contaminated over time, causing it to degrade. So, change your oil regularly. Prolonged use of dirty oil results in severe engine wear. This concludes our review. Subscribe to our channel for more videos. Until next time.